สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากช่วงเวลาที่ยากที่สุดของชีวิตในเอพิโซดนี้จะเป็นเอพิโซดพิเศษครับที่ผมจะนำบทเรียนที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้กับ learner ทุกท่านหาก learner ยังจำหนังสือ Make Your Bed Can't Hurt Me ของคนที่จบหน่วยรบพิเศษหรือคนที่ผ่านช่วงเวลายากลำบากเหล่านั้นมาได้เขาจะมีบทเรียนบางอย่างที่สามารถเอามาถ่ายทอดให้เราพัฒนาตัวเองได้ดังนั้นในเอพิโซดนี้ผมจึงมองว่าเป็นโอกาสดีที่ผมเองจะได้เอาบทเรียนจากช่วงเวลาเหล่านั้นมาถ่ายทอดให้กับ learner ทุกท่านฉะนั้นครับเราจะมาดูกันว่าผมได้บทเรียนอะไรมาจากช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตครับอิสรภาพความมั่งคั่งความสำเร็จทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับความรู้ที่คุณมี The Library Premium Content เราได้นำเนื้อหาจากทุกตำราความสำเร็จมาถ่ายทอดเป็นเนื้อหาพิเศษทั้งการเอาชนะทุกสมรภูมิชีวิตจากตำราพิชัยสงครามการต่อยอดความสำเร็จที่ดีสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากตำรา Good to Great หรือการค้นหาความสำเร็จและความหมายของชีวิตจากตำรา Start with Why และตำราความสำเร็จด้านอื่นๆที่พร้อมจะยกระดับชีวิตสู่ความสำเร็จให้กับทุกท่านเรายินดีและเป็นเกียรติที่จะได้เป็นเพื่อนร่วมทางทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้เนื้อหาพิเศษกับเราได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในตอนนี้ผมอยากจะนำบทเรียนจากช่วงเวลาที่ผมเคยอยู่ในหน่วยรบพิเศษถ้าหลายท่านติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆในตอนนี้ครับในฐานะโฮสต์ของ The Library ผมเองก็ชื่อว่าไลออนนะครับไลออนยุวศิลป์นั่นเองผมเชื่อว่าหลายท่านรู้จักชื่อผมอยู่แล้วมีคุณผู้ฟังหลายท่านถามมาเยอะมากเลยว่ามีบทเรียนอะไรบ้างที่ผมได้จากการเคยอยู่ในหน่วยรบพิเศษหลายท่านอาจจะสงสัยว่าผมทำงานแบบไหนหน่วยรบพิเศษทำงานอย่างไรผมอาจจะเอารูปนี้ให้ดูครับรูปนี้เป็นอีกรูปหนึ่งที่ผมตั้งมาไว้ค่อนข้างบ่อยเป็นรูปตัวผมเองตอนที่กำลังอยู่ในช่วงการฝึกตอนนั้นทำงานแล้วช่วงเวลาในรูปนี้เพิ่งผ่านมาประมาณ 2-3 ปีเองนะครับเป็นรูปที่ผมตั้งไว้ข้างหลังตลอดผมเชื่อว่าหลายท่านเองก็สงสัยว่าเป็นรูปอะไรตัวผมเองเคยปฏิบัติงานอยู่ในหน่วยรบพิเศษนะครับอันนี้คือภาษาที่เราเรียกกันในประเทศไทยหน่วยรบพิเศษคืออะไรก็คือกองกำลังทหารที่ถูกฝึกมาเป็นพิเศษมันก็จะมีความสงสัยว่าคำว่าพิเศษเนี่ยมันพิเศษอย่างไรมันจะมีรูปแบบหรือหลักสูตรในการฝึกที่แตกต่างจากการฝึกทั่วไปถามว่าหนักขนาดไหนผมอาจจะตอบได้ว่าหนักเกินกว่าที่ตัวผมได้จินตนาการไว้ดังนั้นผมแทบจะไม่สามารถอธิบายให้ทุกท่านเห็นภาพได้เลยว่ามันหนักขนาดไหนแต่หากให้ผมพูดสั้นๆเลยก็คือการฝึกหนักจริงๆครับจุดประสงค์หลักๆในการฝึกนักเรียนคือต้องการบุคลากรที่มีประสิทธิภาพมากพอเข้ามาทำงานในหน่วยเพราะพอขึ้นชื่อว่าหน่วยรบพิเศษคุณจะต้องมีความเชี่ยวชาญในงานที่ทำสูงมากคุณจะต้องมีไหวพริบตัดสินใจในช่วงเวลาที่ยากลำบากเพราะบางครั้งการตัดสินใจอาจจะหมายถึงชีวิตหรือความเสียหายมหาศาลจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับหากเราไปดูใน YouTube ก็จะมีคนที่ออกระหว่างการฝึกเต็มไปหมดเลยเป็นเรื่องปกติครับเพราะเขาต้องมีความเข้มงวดในการฝึกจริงๆภารกิจหลักๆก็จะเป็นการต่อต้านการก่อการร้ายเป็นหลักในตอนนี้ตัวผมก็ได้ออกมาเป็นคนธรรมดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงแม้จะบอกว่าเป็นรบพิเศษครับแต่จริงๆแล้วเราก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละครับไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่าคนทั่วไปไม่ใช่เลยเราเป็นคนธรรมดาเหมือนกันครับเพียงแค่ว่าอาจจะถูกฝึกมาเข้มงวดหน่อยเพื่อที่จะได้มีความชำนาญในงานที่ทำเท่านั้นเองแต่ผมอาจจะบอกได้เต็มปากเลยว่าตัวตนที่ดีที่สุดของผมถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลานั้นผมเลยได้ถอดบทเรียนออกมาเป็น9ข้อครับผมเชื่อว่า9ข้อนี้คือสิ่งที่ผมได้ตกผลึกจากช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตจึงเป็นโอกาสดีที่ผมอยากจะเอาบทเรียนเหล่านั้นมาถ่ายทอดให้กับ learner ในเอพิโซดนี้ครับมาดูกันว่าบทเรียนที่ผมได้เขียนเอาไว้มีอะไรบ้างข้อที่1 learn to hearken yourself first เรียนรู้ที่จะฟังตัวเองก่อนเป็นลำดับแรกคุณต้องมีเป้าหมายที่แน่ชัดและที่สำคัญที่สุดคือเป้าหมายนั้นควรจะเป็นเป้าหมายและความปรารถนาของตัวท่านเองผมอาจจะบอกได้เลยว่าทุกๆคนที่ผ่านหลักสูตรหรือจบการศึกษาทุกคนมีเป้าหมายทุกคนมีวิสัยทัศน์ที่แน่ชัดในชีวิตของตัวเองดังนั้นมันทำให้ผมได้ข้อคิดเลยว่าการมีเป้าหมายเป็นเชื้อเพลิงที่สำคัญมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามผมเชื่อว่าเป้าหมายของทุกท่านจะมีความยากจะมีความท้าทายอยู่ในตัวแต่ที่สำคัญก็คือเป้าหมายนั้นต้องชัดและท่านต้องเป็นคนตั้งความปรารถนานั้นด้วยตัวเองอย่าตั้งเป้าหมายเพียงเพราะความคาดหวังของคนอื่นนี่คือสิ่งที่สำคัญมากและจะมองข้ามกันไม่ได้หนังสือความสำเร็จทุกเล่มก็ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ครับเป้าหมายในตอนที่มันอยู่ในหัวเราจับต้องไม่ได้เลยมองไม่เห็นด้วยจนกว่าเราจะมีแผนจนกว่าเราจะมีกลยุทธ์ในการสร้างเป้าหมายให้เป็นความจริงในชีวิตแต่ไม่ว่าอย่างไรจุดเริ่มต้นอยู่ในนี้หมดเลยครับและในช่วงเวลาการฝึกหลักสูตรครับ
การเข้าใจตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะในระหว่างการฝึกพวกเราจะตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยมากว่าเรามาทำอะไรที่นี่ทำไมเราต้องพาตัวเองมาเหนื่อยด้วยเราจะเจอคำถามแบบนี้บ่อยมากและถ้าเราไม่รู้จักตัวเองถ้าเราไม่มีคำตอบให้กับคำถามเหล่านั้นเราจะท้อไวมากฉะนั้นการรู้จักตัวเองการฟังตัวเองการมีเป้าหมายที่ชัดเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะจบหลักสูตรนี้ครับนี่คือบทเรียนข้อที่ 1 Learn to hearken yourself first เรียนรู้ที่จะฟังตัวเองข้อที่ 2 Secure the time first for your expertise อย่ามองหาเทคนิคแต่ฝึกพื้นฐานให้มีความเชี่ยวชาญความเชี่ยวชาญที่จำเป็นต้องมีในงานที่ทำก็คืออาจจะเป็นการใช้อาวุธการมียุทธวิธีซึ่งผมบอกเลยว่าสกิลหรือทักษะแต่ละคนในช่วงที่เข้ามาก็จะแตกต่างกันไปบางคนอาจจะเริ่มจากศูนย์บางคนอาจจะไม่ได้มีพรสวรรค์เลยแต่ท้ายที่สุดเมื่อจบการศึกษาครับทุกคนจะมีความเชี่ยวชาญและชำนาญในงานที่ทำสิ่งหนึ่งที่ผมเจอก็คือครูฝึกจะไม่ได้สอนเทคนิคพิเศษอะไรเลยแต่เขาจะยัดพื้นฐานให้นักเรียนยัดชั่วโมงบินให้มากที่สุดหากให้ผมเปรียบเทียบกับการเล่นกีฬาถ้าเป็นการเล่นบาสก็คือให้เดาะบอลอยู่อย่างนั้นครับเดาะอยู่อย่างนั้นเดาะจนเบื่อแต่มันเหมือนจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ได้รับมาก็คือชั่วโมงบินชั่วโมงบินเป็นสิ่งที่สำคัญมากพื้นฐานกับชั่วโมงบินคือสิ่งแรกเริ่มที่ต้องมีแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเทคนิคมันจะมาเองนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากช่วงเวลาที่ฝึกอยู่แล้วก็มีคุณครูหลายท่านให้ความสำคัญกับสิ่งนี้หากให้ผมพูดง่ายๆเลยก็คือหากเราอยากจะเก่งอะไรก็ตามเบสิกชั่วโมงบินคือสิ่งแรกที่เราต้องมีครับอย่าเพิ่งมองหาเทคนิคหากเรามองหาเทคนิคหรือมองหาทางลัดในการที่จะประสบความสำเร็จหรือความเชี่ยวชาญอะไรก็ตามพื้นฐานเราจะไม่แข็งแกร่งแล้วถ้าเรามีพื้นฐานไม่แข็งแกร่งการประยุกต์การต่อยอดความเชี่ยวชาญมันจะเป็นไปได้ยากนี่คือสิ่งที่สำคัญครับเบสิกกับชั่วโมงบินในประสบการณ์ตอนที่ผมเรียนอยู่แล้วก็ทำงานก็จะมีการใช้อาวุธใช่ไหมครับการใช้อาวุธเหมือนจะง่ายแต่จริงๆมีความซับซ้อนแล้วใช้ร่างกายหลายส่วนมากอาจจะบอกว่าใช้ทุกส่วนจะมีอยู่คำหนึ่งในเรื่องของการฝึกเขาจะเรียกว่า muscle memories เราจะต้องมีชั่วโมงบินมากพอจนกล้ามเนื้อทุกส่วนจดจำมีความชำนาญในการใช้อาวุธของตัวเองซึ่งนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเขาไม่ได้บอกเทคนิคเขาแทบไม่ได้สอนเทคนิคอะไรเลยแต่เขาสอนให้เราเก็บชั่วโมงบินจนกล้ามเนื้อทุกส่วนมันจำครับแล้วทุกท่านครับผมเอาสิ่งนี้ไปปรับใช้กับทุกๆความเชี่ยวชาญที่ผมต้องการจะสร้างขึ้นพอดแคสต์ที่ผมทำในช่วงแรกเริ่มผมไม่ได้มีเทคนิคอะไรเลยแต่ผมแค่เรียนพื้นฐานกับเพิ่มชั่วโมงบินผมอาจจะฝึกบุคลิกผมอาจจะฝึกเนื้อหาในการพูดผมอาจจะฝึกการอ่านทบทวนเนื้อหาให้พร้อมสำหรับการนำเสนอนี่คือเบสิกทั้งหมดเลยครับแต่เมื่อเอามาผนวกกับชั่วโมงบินหลังจากนั้นเทคนิคมันจะมาเองพื้นฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับนี่คือกฎข้อที่2ข้อที่3 Learn to observe human nature เรียนรู้ที่จะอ่านคนให้เป็นครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามจะต้องมีเรื่องของคนเข้ามาเกี่ยวข้องการอ่านคนเป็นมันคือการเพิ่มแนวโน้มความสำเร็จในชีวิตก็ว่าได้หากท่านอ่านคนเป็นท่านจะรู้ว่าท่านจะวางตัวอย่างไรหากเราจะไปมีปฏิสัมพันธ์หรือไปมีผลประโยชน์กับใครก็ตามถ้าเราอ่านคนไม่เป็นเราจะเสียเปรียบเราจะไม่รู้ว่าเราควรจะวางแผนหรือปฏิบัติตัวอย่างไรซึ่งในช่วงเวลาที่ผมเคยทำงานอยู่การอ่านคนให้เป็นอะไรที่จำเป็นมากเพราะในช่วงเวลาที่มีความกดดันมีความเป็นความตายเข้ามาเกี่ยวข้องการอ่านคนให้เป็นจะทำให้เรารู้ว่าอะไรอาจจะเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่สำคัญครับสำหรับการอ่านคนให้เป็นหลักในการอ่านคนก็คือตาดูหูฟังแต่อย่าถามครับนี่คือหลักการอ่านคนที่ผมใช้มันคือการสังเกตนั่นเองข้อมูลจากการอ่านคนมักจะไม่ได้มาจากสิ่งที่อีกฝ่ายพูดแต่มักจะมาจากสิ่งที่อีกฝ่ายไม่ได้ตั้งใจทำอาจจะเป็นความผิดปกติบางอย่างในช่วงเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีแต่นั่นแหละครับคือสิ่งที่บ่งบอกความจริงของอีกฝ่ายได้มากที่สุดปัญหาใหญ่ๆมักจะเกี่ยวข้องกับคนการอ่านคนให้เป็นจะทำให้ท่านรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ฉลาดมากขึ้นนี่คือกฎข้อที่3กฎข้อที่4 rigorous in your rules tolerant with other หากแปลได้ตรงๆก็คือจงมีความเข้มงวดกับตัวเองแต่ผ่อนปรนกับผู้อื่นเพราะผู้อื่นคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ในช่วงเวลาการฝึกในช่วงเวลาการทำงานการมีวินัยในตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากการมีกฎระเบียบการมีความรับผิดชอบต่อตัวเองเป็นสิ่งที่ต้องฝึกแล้วต้องฝึกอย่างเข้มงวดด้วยโดยเฉพาะงานแบบนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ตัวผมเองก็ได้เรียนรู้จากช่วงเวลานั้นก็คือมีแค่ตัวเราเท่านั้นที่ควบคุมได้มีแค่ตัวเราเท่านั้นที่เรารับผิดชอบได้ส่วนสิ่งที่ไม่ได้อยู่กับตัวเราอาจจะเป็นคนอื่นๆเราควบคุมไม่ได้เลยแล้วมันเป็นไปได้ยากมากที่จะทำให้ผู้อื่นมาเป็นเหมือนเรา
มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยและที่สำคัญก็คืองานที่ผมได้เคยทำนั้นการทำงานเป็นทีมเวิร์กสำคัญมากแต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้เราต้องเป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นก่อนเราต้องมีระเบียบวินัยในตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวคนอื่นจะทำตามเองแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราเป็นผู้นำคนแต่เราทำในสิ่งที่เราพูดไม่ได้จะไม่มีใครฟังเราจะไม่มีใครสนใจเราจนกว่าเราจะเป็นตัวอย่างให้เขาจะมีอยู่คำสอนหนึ่งก็คือตัวอย่างที่เห็นจะเด่นกว่าคำสอนเสมอครับฉะนั้นแล้วผมอาจจะสรุปได้ว่าเราต้องเข้มงวดกับตัวเองมีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่สามารถให้ผู้อื่นทำตัวแบบเดียวกับที่เราอยากจะเป็นได้นอกจากว่าเราจะเป็นตัวอย่างให้เขาและเดี๋ยวเขาอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่คือกฎข้อที่4ต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่5ครับ Learn to master the Wu Wei strategy ผมเอากฎข้อนี้มาเพราะอะไรข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้แล้วผมชื่นชอบเป็นข้อที่ลึกซึ้งมากวูเวครับเป็นคำของปรัชญาเต้าเต๋อจริงคือการไม่ทำอะไรแล้วปล่อยให้ทุกอย่างไหลไปตามช่วงเวลาของมันเองบางครั้งเราต้องเรียนรู้ที่จะไม่ลงมือทำครับผมอาจจะบอกแบบนี้เพราะอะไรในช่วงเวลาที่เกิดความกดดันในช่วงเวลาที่เกิดสถานการณ์ไม่แน่นอนบางทีการกระทำอาจจะกลายเป็นการเติมเชื้อไฟให้สถานการณ์มันแย่ลงไปก็ได้ในบางช่วงเวลาในช่วงเวลาที่อารมณ์เราไม่นิ่งการที่เราตัดสินใจไปลงมือทำบางทีเหตุการณ์มันอาจจะแย่กว่าเดิมแต่มีอยู่หลายครั้งที่ตัวผมเองตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรปล่อยให้เหตุการณ์มันคลี่คลายปล่อยให้ตัวเองออกมาจากสถานการณ์ปล่อยให้ความคิดได้ตกผลึกแล้วถึงเวลานั้นค่อยไปแก้ปัญหานั่นเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าผมอาจจะบอกได้ว่าผลลัพธ์มันดีกว่าการที่เราก้มหน้าก้มตาทำโดยที่ไม่ได้ถอยออกมามองภาพกว้างเลยฉะนั้นครับนี่อาจจะเป็นคำแนะนำจากตัวผมเองในช่วงเวลาที่ยุ่งเหยิงโดยเฉพาะภายในของเราอย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญเด็ดขาดปล่อยให้ตัวเองได้ตกผลึกก่อนปล่อยให้ตัวเองมีช่องว่างระหว่างเหตุการณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวท่านจะได้ไอเดียดีๆท่านอาจจะได้ความคิดสร้างสรรค์มาแก้ปัญหาก็ได้นี่คือที่มาของ Wu Wei strategy ครับบางครั้งการไม่ลงมือทำอาจเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่6ที่ผมได้ question the faith but swallow with otherจงตั้งคำถามกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่แต่ในขณะเดียวกันท่านต้องเรียนรู้ที่จะกลมกลืนกับคนส่วนใหญ่ให้เป็นครับในชีวิตของเราจะมีบางกฎเกณฑ์จะมีบางสถานการณ์ที่เราตั้งคำถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยการตั้งคำถามเป็นเรื่องที่สำคัญครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเลือกที่จะต่อต้านกับทุกสิ่งที่เราไม่เชื่อเราจะใช้ชีวิตยากมากแต่ในทางกลับกันถ้าเราตั้งคำถามกับเรื่องอะไรก็ตามแล้วกลืนไปกับผู้คนก่อนเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมถึงเวลานั้นค่อยลงมือกระทำจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าเพราะถ้าเราเลือกที่จะขัดแย้งกับคนอื่นในทุกๆเรื่องปัญหานั้นอาจจะกลับมาทำลายเราคูณ2เลยก็ได้แต่บางครั้งหากเราเลือกที่จะยอมรับความคิดผู้อื่นก่อนกลมกลืนไปกับผู้อื่นก่อนและเราลองลงมือทำบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดผลลัพธ์ก่อนนั่นแหละครับคำพูดของเราจะมีน้ำหนักมากขึ้นหากเป็นบทเรียนจากหนังสือ The Seven Habits ก็คือ seek first to understand and then to be understood เรียนรู้ที่จะเข้าใจผู้อื่นยอมรับผู้อื่นก่อนและเมื่อถึงเวลานั้นค่อยแสดงความปรารถนาของตัวเองออกไปนี่เป็นกฎที่สำคัญมากและท่านสามารถนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตเพราะเรื่องของคนเกี่ยวข้องกับเราตลอดเวลาครับนี่คือกฎข้อที่6ต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่7ข้อนี้ผมชอบ Health is secret weapon สุขภาพคืออาวุธลับสุขภาพสำคัญที่สุดครับในช่วงเวลาของการฝึกแน่นอนการฝึกที่หนักขนาดนั้นถ้าสุขภาพย่ำแย่ถ้าร่างกายไม่พร้อมโอกาสที่จบแทบจะเป็นศูนย์เลยมันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าต่อให้เราจะมีจิตใจจะมีความแข็งแกร่งจะมีเป้าหมายที่ชัดขนาดไหนแต่ถ้าไม่ดูแลร่างกายให้ดีที่เหลือจะพังตามมาครับร่างกายคืออาวุธลับร่างกายคือสิ่งที่จะพาความปรารถนาของเราไปถึงเส้นชัยร่างกายเป็นสิ่งที่จะต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจะขาดตกบกพร่องในเรื่องนี้ไม่ได้หากเลิร์นเนอร์สงสัยว่าสุขภาพสำคัญขนาดไหนผมจะเล่าเรื่องของ3ก๊กให้ท่านฟังในวรรณกรรม3ก๊กก็จะมีอยู่3ก๊ก3เหล่าที่พยายามแข่งแย่งดินแดนกันทั้งจกก๊กง่อก๊กวุยก๊กก็พยายามแบ่งแย่งกันอยู่ตลอดเวลาแต่หากดูตอนจบจะมีอยู่คนคนหนึ่งที่สามารถยึดดินแดนทั้งหมดได้และกลยุทธ์ของคนคนนั้นเขาบอกไว้ว่าวิธีที่เขาใช้คือเขาพยายามรักษาสุขภาพของตัวเองให้มากที่สุดคนคนนั้นจะหลีกเลี่ยงการปะทะอยู่เฉยๆดูแลสุขภาพตัวเองและเมื่อเวลาผ่านไปคนที่ปะทะกันอยู่สุขภาพเริ่มย่ำแย่และก็ค่อยๆจากไปทีละคนจนชายคนนี้สามารถลุกขึ้นมาผงาดและก็รวมดินแดนทั้ง3ก๊กเป็นประเทศจีนได้หากท่านอยากรู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร
สามารถดูในคอมเมนต์นะครับผมเชื่อว่าน่าจะมีคนมาคอมเมนต์แต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือสุขภาพคืออาวุธที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งใครก็ตามที่ดูแลสุขภาพของตัวเองได้ดีเขาจะยืนระยะในทุกๆเรื่องได้นานมากขึ้นนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมสุขภาพถึงเป็นอาวุธลับต่อให้จะมีทุนมีใจมีความปรารถนาขนาดไหนแต่ถ้าสุขภาพไม่ดีสิ่งที่มีอยู่จะใช้การไม่ได้เลยครับนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์เรื่องอะไรในการพัฒนาตัวเองจะมีเรื่องของสุขภาพมาเกี่ยวข้องเสมอผมมีโอกาสได้ฟัง learner หลายท่านพูดถึงเขาให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้นบางคนอาจจะบอกว่านี่คือ first priority ของเขาเลยก็ได้ซึ่งนั่นแหละครับเป็นเรื่องที่ดีสุขภาพสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดต่อไปจะเป็นกฎข้อที่8ครับ do what other procrastinate ทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ผัดผ่อนครับมันคือการทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากทำนั่นเองความสำเร็จเป็นเรื่องยากความสำเร็จคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ปรารถนาแต่มีแค่คนส่วนน้อยที่ตั้งใจจะสร้างความสำเร็จให้ตัวเองจริงๆเพราะมันยากครับความสำเร็จเป็นเรื่องยากจึงมีแค่คนส่วนน้อยที่ทำฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าทุกท่านที่กำลังฟังอยู่มีความปรารถนาเป็นความสำเร็จในชีวิตท่านต้องทำในสิ่งที่ยากทำในสิ่งที่ยากแล้วชีวิตจะง่ายทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในขณะที่มันยังเล็กน้อยตำราพิชัยสงครามก็ได้พูดถึงสิ่งนี้เพราะหากย้อนกลับไปในตอนแรกตัวตนที่ดีที่สุดของเรามักจะถูกสร้างขึ้นมาจากช่วงเวลาที่ลำบากตัวตนของผมเองก็ถูกสร้างขึ้นมาจากช่วงเวลาแบบนั้นช่วงเวลาที่ผมอยู่ในหลักสูตรช่วงเวลาที่ยากที่สุดผมเองก็ตั้งคำถามกับตัวเองผมเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรแต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อผมรู้ตัวอีกทีมันทำให้ผมได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้วเราไปได้ไกลกว่าที่เราคิดเพียงแค่ว่าเราต้องทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำบางครั้งเราต้องออกจากความกลัวของตัวเองความท้าทายคือครูที่ดีครับกฎข้อสุดท้ายที่ผมจะเอามาให้ learner ในวันนี้ครับ Don't ring the bell learn to surrender ในหนังสือ Make Your Bed ครับเขาก็ได้เอากฎข้อนี้เป็นกฎข้อสุดท้าย Don't ring the bell อย่ายอมแพ้เด็ดขาดไม่ว่าจะทำอะไรการยอมแพ้ก็คือจุดจบเพราะท้ายที่สุดหากความสำเร็จเป็นเรื่องยากและเป็นเรื่องที่ท้าทายมันอาจจะมีความรู้สึกที่ว่าเราอยากจะยอมแพ้ท่านจะยอมแพ้ก็ได้แต่ถ้าท่านอยากสำเร็จในชีวิตอย่าสั่นระฆังในหนังสือ Make Your Bed ก็ได้พูดถึงกฎข้อนี้ครับแต่ผมจะเสริมเพิ่มไปอีกนิดนึง Learn to surrender บางครั้งเราไม่ได้ยอมแพ้แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะถอยให้เป็นครับผมอาจจะบอกได้ว่าการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเดินหน้าเมื่อไหร่ควรถอยมันคือศิลปะในการบริหารความสำเร็จในชีวิตครับเพราะมันอาจจะไม่ใช่ทุกครั้งที่เรามีความตั้งใจเรามีความฝันมีแผนการชัดแต่บางทีความล้มเหลวก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่การเรียนรู้ที่จะถอยออกมาก่อนแล้วมองภาพรวมหรือไปเตรียมตัวให้ดีกว่าเดิมอาจเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่าเพราะ 1. ท่านจะไม่ต้องเสียทรัพยากรเยอะ 2. ท่านจะมีเวลาไปคิดและทบทวนทรัพยากรแผนการกลยุทธ์ของตัวเองการไม่ยอมแพ้เป็นสิ่งจำเป็นและการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเดินหน้าเมื่อไหร่ควรถอยนั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องบริหารให้เป็นเช่นกันครับนี่ก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งจากช่วงเวลาที่ตัวตนที่ดีที่สุดของผมถูกหล่อหลอมขึ้นมาและผมก็อยากถ่ายทอดให้ learner ในเอพิโซดนี้นะครับปกติผมจะเอาบทเรียนจากหนังสือและความสำเร็จมาถ่ายทอดให้ learner ฟังดังนั้นเอพิโซดนี้ผมจึงเป็นเกียรติและยินดีมากจริงๆครับและท้ายที่สุดครับกว่า The Library จะมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะทุกท่านเลยในวันแรกตัวผมได้สร้าง The Library ขึ้นมาในวันนี้ครับพวกเราได้สร้าง The Library ขึ้นมาเพื่อ learner ทุกท่านผมไม่สามารถทำคนเดียวได้จริงๆก็ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับที่พา The Library มาถึงตรงนี้และแน่นอนครับขอบคุณ learner ทุกท่านที่สนับสนุนเรามาจนถึงตรงนี้และการเติบโตความสำเร็จในชีวิตของทุกท่านคือเป้าหมายของเราคือมิชชั่นของพวกเราเช่นกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ